One, two, 3, 4. Start to pass. คลิปที่คอเพลงแชร์กันหนักที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่คลิปร็อกเสียงแตกที่เราคุ้นหูกันแล้วนะครับแต่กลับเป็นคลิปเก่าเมื่อราวปีก่อนที่น้องเนเน่นั่งกอดกีตาร์ร้องเพลงบลูส์ช้าๆชื่อ Married to the Blues แปลตรงตัวก็คือแต่งงานกับความเศร้าเพลงของวง The Nortons ที่คนไทยแทบไม่มีใครรู้จักแล้วคราวนี้คนที่หยิบไปแกะทีละท่อนคือโค้ชสอนร้องเพลงชาวอังกฤษที่เป็นทั้งนักร้องนักแต่งเพลงและนักดนตรีรับจ้างในห้องอัดชื่อนีน่าสโกฟิลด์แกดูจบแล้วสรุปสั้นๆว่าอันนี้มันคนละชั้นกันแล้วแต่ที่ผมสนใจกว่าคำชมคือคำถามที่แกทิ้งค้างไว้กลางคลิปว่าเพลงแนวนี้เนเน่จะกล้าเอาขึ้นเวทีจริงไหมเพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าน้องต้องขึ้นเวทีรอบตัดเชือกแล้วมาไล่ให้ฟังทีละภาพครับตัวคลิปของนีน่าเนี่ยยอดดูเวลานี้อยู่ที่ราว 15,000 ครั้งตัวเลขไม่ได้หวือหวาเท่าย่องใหญ่ๆที่เราเคยเล่ากันมาแต่ของแบบนี้ไม่ได้วัดกันที่ยอดวิวอย่างเดียวทางฝั่งของตัวนีน่าเองเป็นคนที่จบสายร้องเพลงมาโดยตรงจากสถาบันดนตรีร่วมสมัยในอังกฤษทำช่องสอนร้องมีคนติดตามเกือบ 300,000 คนแล้วแกไม่ได้เพิ่งมาเจอเนเน่วันนี้แกตามแกะมาแล้วหลายเพลงทั้งซอมบี้ทั้งฮิสทีเรียทั้งโบเฮเมียน Rhapsody ทั้ง November Rain ถึงขนาดรวมเป็นชุดวิเคราะห์5เพลงให้สมาชิกที่จ่ายเงินรายเดือนดูแยกต่างหากคุณผู้ชมลองคิดตามนะฮะครูสอนร้องที่ทำมาหากินด้วยการสอนคนยอมเปิดคลังคลิปของเด็กคนเดียวดูซ้ำ5เพลงนั่นไม่ใช่การตามกระแสแล้วนั่นคือการเก็บตัวอย่างไปใช้สอนลูกศิษย์แล้วทำไมต้องเป็นเพลงนี้ทำไมต้องเป็นตอนนี้นีน่าบอกในคลิปเองว่ามีคนขอเข้ามาเยอะมากอันนี้ตรงกับที่เราเห็นเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ช่องฝั่งอเมริกาก็เพิ่งหยิบเพลงเดียวกันนี้ไปเล่นมาแล้วพูดง่ายๆก็คือคนดูทั่วโลกกำลังช่วยกันขุดคลังเก่าของเนเน่ขึ้นมาส่งต่อแล้วเพลงนี้เนี่ยกลายเป็นหมัดเด็ดที่คนอยากให้ครูแต่ละคนฟังเพราะมันตรงข้ามกับภาพจำที่เวทีอเมริกาสร้างไว้แบบคนละขั้วบนเวทีนั้นเราเห็นเด็ก16ที่กระโดดกระแทกสายกีตาร์ตาดุเสียงแตกแต่ในคลิปนี้เป็นเด็กคนเดิมที่นั่งนิ่งๆปล่อยเสียงออร์แกนกับแซกโซโฟนคลอไปช้าๆแล้วค่อยๆเล่าเรื่องผู้หญิงที่ถูกทิ้งไม่ได้แต่งงานกับคนรักเลยต้องมาแต่งกับความเศร้าแทนตัวเพลงเองก็มีที่มานะฮะเป็นเพลงบลูส์ที่แต่งโดยจอห์นฮานกับแซลลี่ไทเวนคนแรกที่บันทึกเสียงคือชิมิเกียโคฟแลนด์แต่เวอร์ชั่นที่คนจำได้มากที่สุดคือของแดเนียลนิโคลส์นักร้องนำเสียงห้าวจากเมืองแคนซัสซิตี้ที่ร้องไปเล่นเบสพร้อมกันอยู่ในอัลบั้มตั้งแต่ปีคศ 2004คือต้องเข้าใจก่อนว่าเพลงแบบนี้มันไม่ใช่เพลงที่เด็กมัธยมจะเดินไปหยิบมาเล่นเองมันเป็นเพลงของคนที่ผ่านชีวิตมาเยอะเจ็บมาเยอะแล้วนั่งเล่าให้ฟังในบาร์ตอนดึกๆเพราะเด็กภูเก็ตอายุ15หยิบมาร้องปุ๊บครูฝรั่งเลยเบรกไม่อยู่กันทั้งวงการทีนี้มาที่เนื้อในของการแกะครับนีน่าไล่ให้ฟังตั้งแต่มือกีตาร์ก่อนเลยบอกว่าการสไลด์โน้ตกับการดัดสายของเน่ๆทำได้ยอดเยี่ยมและมันไปเข้ากับเสียงออร์แกนกับแซกโซโฟนที่คลออยู่ข้างหลังจนได้บรรยากาศครบส่วนเรื่องเสียงแกชี้3จุดแรกคือเสียงกังวานที่ดันออกมาจากลำคอจุดที่2คือความคล่องตัวเวลาไล่เสียงลงมาเป็นพรวดและจุดที่3คือช่วงเสียงตรงนี้แหละที่ทำให้ครูสะดุดเพราะในท่อนเดียวกันเนเน่ลากจากโน้ต B เสียงต่ำขึ้นไปถึง B อีกคู่8-1คือกว้างเต็ม8ขั้นในหายใจเดียวและบางจังหวะยังพุ่งขึ้นไปแตะโน้ต D กับ E ในย่านสูงได้อีกต่ำสุดที่มีคนวัดกันไว้ลงไปถึง F sharp เสียงต่ำด้วยซ้ำคุณผู้ชมอาจจะงงว่าแล้วมันเก่งตรงไหนผมเทียบให้ฟังง่ายๆคนทั่วไปที่ไม่เคยฝึกร้องเลยใช้เสียงได้ราว1ช่วงคู่8ครึ่งถึง2ช่วงแต่นั่นคือร้องออกมาได้เฉยๆนะฮะไม่ได้แปลว่าใส่อารมณ์ได้ของเนเน่คือกว้างเกือบ2ช่วงแล้วยังคุมความดังเบาได้ทุกจุดยังใส่เสียงแหบมนๆลงไปได้ตรงคำที่ควรแหบแล้วยังปล่อยเสียงก้องขึ้นจมูกออกมาในจังหวะที่ควรก้องนีน่าใช้คำว่าคุมลมได้ดีมากดันพลังในท่อนทำนองหลักได้มั่นคงไม่มีอาการเสียงสั่นเพราะลมหมดมีอีกจุดที่ผมชอบมากแกสังเกตว่าเนเน่ยิ้มขณะร้องแล้วรอยยิ้มนั้นทำให้โทนเสียงสว่างขึ้นเองโดยธรรมชาติอันนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะครับมันเป็นกลไกจริงเวลาเรายิ้มมุมปากยกขึ้นช่องปากเปลี่ยนรูปเสียงที่ออกมาก็เปลี่ยนสีตามเหมือนคนขายของทางโทรศัพท์ที่เขาสอนให้ยิ้มไปคุยไปเพราะปลายสายมันได้ยินรอยยิ้มจริงๆเอาล่ะกลับเข้าเรื่องประเด็นที่หนักกว่าคำชมคือเรื่องความปลอดภัยของเสียงเพราะสิ่งที่เนเน่ทำเนี่ยมันคือการเอาเสียงแหบกับเสียงก้องจมูกมาผสมกันในเพลงที่ต้องใช้แรงดันลมเยอะแล้วน้อมทำมาตั้งแต่ยังไม่เต็ม16โดยไม่ได้นั่งเรียนทฤษฎีขั้นสูงมาก่อนหลายคนฟังแล้วทึ่ง
แต่คนที่อยู่ในวงการเสียงจะเสียวแทนผมไปเจองานวิจัยชิ้นหนึ่งของคณะแพทย์มหาวิทยาลัยไมอามีที่ตีพิมพ์เมื่อปีคศ 2020 เขาเอานักศึกษาที่เพิ่งเข้าเรียนร้องเพลง 57 คนมาส่องกล่องเสียงดูปรากฏว่าเด็กที่เรียนสายเพลงสมัยใหม่มีรอยโรคที่เสียงแล้ว 17% ตั้งแต่ปี 1 สายละครเวทีหนักกว่านั้นอีกอยู่ที่ 40% ส่วนสายคลาสสิกคือ0เลยนะครับไม่เจอสักคนโอ้โหตัวเลขนี้มันบอกอะไรฮะมันบอกว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เสียงดังหรือเสียงสูงแต่อยู่ที่วิธีใช้ต่างหากตุ่มที่ขึ้นบนเสียงมันเกิดเหมือนตาพล้าที่ฝ่าเท้าคนใส่รองเท้ากัดนั่นแหละคือเนื้อเยื่อโดนเสียดสีซ้ำที่เดิมทุกวันจนหนาขึ้นมาเป็นปุ่มแล้วสถิติทั่วโลกก็ชี้ตรงกันว่ามันเจอในผู้หญิงวัยสาวมากเป็นพิเศษสถาบันฝึกเสียงในต่างประเทศถึงเตือนไว้ตรงๆว่าใครที่ร้องสูงมากดังมากหรือใช้เสียงแหบเสียงคำรามเยอะต้องแน่ใจว่าเทคนิคถูกจริงไม่งั้นความเสี่ยงจะสูงกว่าคนอื่นแต่นี่แหละคือจุดที่ผมมองว่าเป็นข่าวดีของเนเน่ครูทุกคนที่แกะคลิปน้องมารวมทั้งนีน่าด้วยพูดตรงกันหมดว่าเสียงที่ออกมามันถูกรองรับด้วยลมที่ดีไม่ใช่การเค้นจากลำคอเปล่าๆเสียงแหบที่ได้ยิงมันเกิดจากส่วนที่อยู่เหนือเส้นเสียงจริงไม่ใช่การเอาเส้นเสียงจริงไปครูดกันถ้าทำถูกวิธีร้องจบเพลงแล้วพูดต่อได้สบายๆแต่ถ้าทำผิดร้องจบเพลงเดียวก็เสียงแหบไป3 วันแล้วเด็กที่เรียนรู้ด้วยหูอย่างเดียวเนี่ยข้อดีคือร่างกายมันหาทางที่สบายที่สุดให้เองข้อเสียคือวันไหนที่มันเริ่มไม่สบายเจ้าตัวอาจจะไม่มีศัพท์ในหัวไว้เรียกอาการนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ทีมงานรอบตัวน้องต้องดูให้ดีข้ามมาที่เรื่องดนตรีล้วนๆบ้างครับนีน่าไปสะดุดตรงคอร์ดของเพลงมันเดินจากคอร์ด B major ไป A major แล้วแทนที่จะลง E major ตามที่หูคาดมันดันเปลี่ยนเป็น E minor ซะงั้นคุณผู้ชมนึกภาพตามเนี่ยเหมือนกำลังเดินอยู่ในแดดดีๆแล้วจู่ๆแม่ก้อนใหญ่ลอยมาบังอากาศเย็นวูบนั่นแหละความรู้สึกที่คอร์ดตัวนั้นให้พอมันไปชนกับเสียงแซกโซโฟนที่โหยอยู่แล้วปุ๊บความเศร้าเลยได้ที่พอดีแล้วเรื่องการดัดเสียงล่ะทำไมครูถึงยกมาพูดเพราะบลูส์มันมีของอยู่อย่างหนึ่งที่เรียกว่าโน้ตหม่นคือโน้ตที่ไม่ได้ตรงกับลูกคีย์เปียโนสักลูกมันอยู่ระหว่างลูกครูฝรั่งบางคนเรียกว่าโน้ตที่กำลังกลุ้มใจเปียโนเล่นไม่ได้เพราะเปียโนมีแต่ลูกตายตัวแต่กีตาร์ทำได้ด้วยการดัดสายเหมือนดึงหนังสติ๊กแล้วค่อยๆปล่อยเสียงมันจะไต่ขึ้นไปแวะพักตรงกลางทางส่วนเสียงคนก็ทำได้เหมือนกันด้วยการสไลด์เข้าหาโน้ตแทนที่จะกระโดดลงตรงเป๊ะนักกีตาร์ระดับตำนานอย่าง B.B. King สร้างความเศร้าทั้งเพลงด้วยวิธีนี้วิธีเดียวทีนี้ที่นีน่าทึ่งคือเนเน่สลับทำ2อย่างนี้ไปมาในเพลงเดียวประโยคนี้ดัดด้วยนิ้วบนสายประโยคถัดไปดัดด้วยลำคอแล้วเลือกได้ถูกจังหวะด้วยครูเลยสรุปว่าเด็กคนนี้ไม่ได้เล่นตามที่จำมาแต่เล่นตามที่รู้สึกซึ่งตรงกับรากของสเปะเพราะบลูส์มันเกิดจากคนที่ไม่เคยเปิดตำราทฤษฎีดนตรีฝรั่งเลยซ้ำหน้าเขาหาเสียงของเขาเองคนฟังถึงรู้สึกได้โดยไม่ต้องอ่านตำราตามรวมความแล้วก็คือครูกำลังบอกว่าเนเน่เข้าถึงแก่นของแนวเพลงนี้ทั้งที่ไม่ได้โตมาในวัฒนธรรมนั้นเลยสักนิดล่ะครับทีนี้มาถึงคำถามที่ผมว่าสำคัญที่สุดคือคำถามที่ครูทิ้งไว้ว่าเนเน่จะเอาเพลงแนวบลูส์แบบนี้ขึ้นเวทีรอบแสดงสดไหมถ้าให้ผมมองนะฮะคำถามนี้ไม่ได้ถามเล่นๆมันมีน้ำหนักจริงเพราะกับดักใหญ่ที่สุดของเด็กสายร็อกบนเวทีโหวตแบบนี้คือคนดูจะจำได้แค่ว่าเด็กคนนั้นที่ตีกีตาร์แรงๆพอขึ้นครั้งที่3ครั้งที่4ด้วยสูตรเดิมเสียงกรี๊ดมันจะเท่าเดิมแต่ความประหลาดใจจะหายไปแล้วคนอเมริกันที่กดโหวตเขาไม่ได้กดให้คนที่เล่นเก่งที่สุดเสมอไปเขากดให้คนที่เขาอยากเห็นอีกครั้งถ้าสลับมาเล่นช้าๆล่ะได้อะไรได้3อย่างครับ1คือหน้ากล้องจะจับหน้าน้องได้เต็มๆเพราะไม่ต้องตัดสลับกับมือที่รัวจนตาลาย2คือคนดูจะได้ยินเนื้อเสียงจริงๆไม่ถูกกลบด้วยวงเต็มและ3คือมันตอบคำถามที่กรรมการเคยเปรยไว้เรื่องการครองเวทีเพราะการยืนนิ่งแล้วตรึงคนดูไว้ได้มันยากกว่าการกระโดดเสียอีกแต่ผมก็ต้องบอกอีกด้านด้วยนะความเสี่ยงมีเหมือนกันเวลาบนเวทีมันสั้นมากเพลงช้าที่ต้องค่อยๆก่ออารมณ์อาจจะยังไม่ทันร้อนก็หมดเวลาแล้วคนดูที่บ้านซึ่งจำน้องได้จากเพลงร็อกอาจจะงงว่าทำไมวันนี้เงียบจังเพราะฉะนั้นทางที่ปลอดภัยกว่าอาจจะเป็นการเอากลิ่นบลูส์ไปแปะไว้ในเพลงร็อกสักท่อนมากกว่าจะเปลี่ยนแนวทั้งเพลงที่แน่ๆตอนนี้ตัวน้องกับครอบครัวออกจากภูเก็ตไปสหรัฐเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่19สิงหาคมพ่อแม่กับน้องชายไปพร้อมกันครบแล้วก่อนขึ้นเครื่องน้องบอกกับสื่อไทยว่าพร้อมเต็มร้อยตั้งใจจะทำให้ดีกว่า2รอบที่ผ่านมาแล้วก็บอกด้วยว่ามีของเซอร์ไพรส์เตรียมไว้แต่ไม่ยอมบอกว่าคืออะไรก็อุบไว้ตามเคยคุณผู้ชมจะเดาว่าเซอร์ไพรส์นั้นคือกีตาร์โปร่งคือเพลงช้าหรือคือเพลงที่ไม่มีใครคิดถึงเลยก็เดากันได้เต็มที่
สิ่งที่ผมอยากให้จำจากเรื่องวันนี้มีอยู่อย่างเดียวครับ คลิปที่ทำให้ครูสอนร้องระดับอาชีพยอมนั่งแกะทีละวินาที ไม่ใช่คลิปที่ถ่ายในฮอลล์ใหญ่ที่มีไฟสวยๆ แต่เป็นคลิปเก่าที่ถ่ายไว้ตอนไม่มีใครรู้จัก ของแบบนี้มันบอกว่าฝีมือมันสะสมมาก่อนกล้องจะมาถึงเสมอ ส่วนคำตอบว่าเนเน่จะหยิบไพ่ใบไหนขึ้นมาเล่น เรารู้กันแน่ๆเช้าวันพุธที่ 26 สิงหาคม 7 โมงเช้าบ้านเรา ถึงตอนนั้นค่อยมาดูกันว่าครูฝรั่งเดาถูกหรือเดาพลาด